ตำบักหุ่งกินกับขัวมีกับผักกฐินเสียงดังๆอยู่ทางหลังเป็นเสียงยุนขึ้นติยุนขึ้นคือยุนสิลงยุนสิขึ้นนี่มันตำบักหุ่งซื้อมาแต่อยู่เขาเจ้าขายอยู่หอมข้างวัดไตใหญ่นี่ขัวมีเห็ดตอนเที่ยงกินพันขัวมีแล้วเหลือแล้วพอดีมากินกับตำบักหุ่งพอดีแซ่บเลยนี่ผักกฐินอ่อนๆกินกับตำบักหุ่งแซ่บปะโถมากินข้าวน้ำกัน